ในตอนที่แล้วเราพาไปที่วัดถ้ำอชันตาเมื่อราชสำนักวากาตตะโดยเฉพาะกษัตริย์ฮาริสะแต่เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ในราวคศ477โลกแห่งอชันตาก็ค่อยๆเงียบงันบนที่ราบสูนเด็กคานห่างจากอชันตาไม่ถึง100 กิโลเมตรหน้าผาหินบาซอลที่เอโรลากำลังเตรียมตัวเป็นเวทีใหม่ของศาสนาที่นี่ใกล้กับเมืองการค้าพิตันเดินทางสะดวกอยู่ในเส้นทางระหว่างเหนือใต้และเป็นจุดที่ศาสนาฮินดูพุทธและเชนอยู่ร่วมกันได้ถ้ำพุทธแห่งแรกที่เอโรลาเริ่มปรากฏราวกลางศตวรรษที่6เพราะถ้ำพุทธในเอโรลาถ้ำที่1 ถึง 5ยังคงกลิ่นอายของถ้ำอชันตามีเสาเรียบโถงกว้างพระพุทธรูปสงบเงียบแต่ถ้ำเหล่านี้ไม่ใช่เพียงที่พักของสงฆ์แต่หากเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ถ้ำที่1เป็นถ้ำที่เรียบง่ายเป็นโถงวิหารสี่เหลี่ยมเสาเรียบไม่มีลวดลายไม่มีพระพุทธรูปเป็นประธานนะคะเป็นวิหารขนาดเล็กค่ะเพราะว่าเป็นศิลปะที่เรียบง่ายแล้วก็ความสำคัญก็จะให้เห็นรูปแบบพื้นฐานของวิหารพุทธในยุคต้นนะคะจะมีห้องอยู่รอบๆพระภิกษุได้จำพรรษานะคะถ้ำที่2เริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นมามีภาพเทพธิดาและยักษ์เฝ้าประตูพระประธานเป็นพระพุทธเจ้าประทับนั่งงดงามตามศิลปะมหายานยุคต้นมีพระโพธิสัตว์ทางขวามือเป็นพระวชรปาณีมือถือสายฟ้าฝั่งซ้ายเป็นพระอวโลกิเตศวรเป็นพระมหาโพธิสัตว์แห่งกรุณาผนังโดยรอบมีลวดลายซ้อนชั้นซุ้มเรือนแก้วครอบองค์พระเสามี12ต้นแกะสลักลวดลายค่อนข้างละเอียดปลายเสาแกะลายดอกบัวพลิกขึ้นแบบพุทธศิลป์ในอินเดียยุคกุปตะผนังด้านหน้าและด้านข้างแกะสลักพระโพธิสัตว์และเทพพุทธอย่างปราณีตมีเทพธิดานางฟ้าธรวดานสลักลายรอบห้องหลักและทางเข้าค่ะแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์สวรรค์ในจักรวาลแบบมหายานถ้ำนี้จึงเป็นต้นแบบของการจัดผังถ้ำพุทธแบบวิหารที่ได้รับอิทธิพลจากถ้ำอชันตาแม้จะไร้พระนามของผู้อุปถัมภ์อย่างชัดเจนแต่นักวิชาการเชื่อว่าเป็นผู้สืบทอดจากวากาตตะหรือเจ้าผู้ครองแคว้นถิ่นเป็นผู้ริเริ่มมหายานได้เริ่มเฟื่องฟูศิลปินก็เริ่มสร้างจักรวาลพุทธบนผนังหินถ้ำที่3นะคะเป็นประเภทวิหารนะคะมีเสาอยู่12ต้นยังแกะไม่แล้วเสร็จค่ะสร้างราวพุทธศตวรรษที่ 1000 ช่วงเวลาใกล้เคียงกับถ้ำที่1และถ้ำที่2ค่ะรอบๆเป็นห้องพักพระนะคะมีถ้ำจำพรรษาของพระอยู่มีทั้งหมดอยู่10ห้องค่ะถ้ำที่4ด้านซ้ายมือเป็นพระโพธิสัตว์ปัทมปาณีถือดอกบัวส่วนทางด้านขวาก็เป็นพระโพธิสัตว์วชรปาณีนะคะมีภาพของเด็กอ้วนๆเกาะอยู่บริเวณขาด้านข้างเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะนั่งท่าหย่อนพระบาทพระประธานเป็นพระพุทธเจ้านะคะด้านข้างเป็นพระโพธิสัตว์ค่ะส่วนใหญ่ในยุคมหายานก็จะเป็นพระโพธิสัตว์ยืนเคียงข้างพระพุทธเจ้าค่ะถ้าเป็นพุทธเถรวาทในของไทยเรานะคะก็จะเป็นพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรค่ะถ้ำที่5เรียกว่าห้องสังฆสภานะคะเป็นที่ประชุมสงฆ์เป็นที่ฉันภัตตาหารด้วยค่ะในอดีตนะชื่อถ้ำว่ามหาวราดาซึ่งหน้าถ้ำของถ้ำที่5กับ6นี่นะคะก็จะมีน้ำตกใหญ่อยู่ค่ะในหน้าฝนจะเห็นชัดเจนเลยนะคะ
และเป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มถ้ำพุทธของเอโรล่าค่ะ53 เมตรคูณประมาณ36 เมตรค่ะเป็นพื้นที่ของการรวมหมู่ห้องโถงยาวมากที่สุดในกลุ่มนี้มีแต่ที่นั่งรอบห้องหินขึ้นมาเป็นที่นั่งทานอาหารนะคะ2 แถวจะคิดว่านั่งได้ประมาณ300 รูปค่ะด้านข้างก็ยังเป็นห้องจำพรรษาด้วยค่ะมีทั้งหมด22 ห้องนะคะด้านข้างเป็นพระโพธิสัตว์ยืนท่าประทานพรค่ะมีบุตรและบริวารยืนอยู่2 ฝั่งเป็นคติของทางมหายานค่ะองค์พระประธานเป็นพระพุทธเจ้าด้านข้างเป็นพระโพธิสัตว์2 องค์นะคะอยู่ในท่าแสดงธรรมหย่อนพระบาทซึ่งเป็นปางที่นิยมในถ้ำเอโรล่าในถ้ำนี้องค์พระพุทธเจ้าค่อนข้างจะสมบูรณ์ค่ะกลุ่มที่สร้างถ้ำ1 ถึงถ้ำ5นะคะสันนิษฐานว่าเป็นกลุ่มช่างและพระสงฆ์ที่สืบต่อมาจากอชันตาค่ะโดยสงสายมหายานที่เน้นบทบาทของพระโพธิสัตว์และภาพแสดงธรรมค่ะโดยถ้ำ1 ถึงถ้ำ5นี่จะเป็นยุคเปลี่ยนผ่านระหว่างราชวงศ์วากาตกะและจารุยะค่ะถ้ำที่6 ถึง 9ก็จึงสร้างในยุคจารุยะโดยจะเห็นว่ามีบางถ้ำที่ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะเริ่มสร้างถ้ำใหม่เพราะว่าเปลี่ยนราชวงศ์ว่าเริ่มต้นราชวงศ์ใหม่ค่ะในยุคราชวงศ์จารุยะแห่งบาดามีนะคะเชื่อกันว่าเป็นผู้อุปถัมภ์และสร้างถ้ำหลายถ้ำในเอโรล่าค่ะถ้ำพุทธที่6 ถึง 9นะคะซึ่งมีพัฒนาการจากมหายานไปสู่ตันตะค่ะโดยในราชวงศ์จารุยะนี้ก็ยังเป็นผู้สนับสนุนการสร้างถ้ำฮินดูหมายเลข14และ15ด้วยนะคะรวมถึงถ้ำเชนตอนต้นซึ่งอาจจะรวมถึงถ้ำที่30ด้วยค่ะคือราชวงศ์จารุยะนี่จะเป็นผู้อุปถัมภ์พหุศาสนานะคะถ้ำหมายเลข6นี่มีอยู่2 ฝั่งนะคะด้านข้างของถ้ำหมายเลข6นะคะเป็นห้องจำพรรษามีทั้งหมด6 ห้องค่ะส่วนอีกด้านหนึ่งก็มีอยู่3 ห้องค่ะถ้ำแต่ละถ้ำนี่ก็ใช้เวลาสร้างหลายปีนะคะประมาณ 5-8 ปีเจาะหินจากภูเขาเข้าไปจนกลายเป็นถ้ำค่ะไม่ได้เป็นถ้ำอยู่แล้วแบบยุคสมัยนี้นะคะถ้ำที่6นะคะเป็นวิหารมีศาลพระพุทธเจ้าและโถงเสามีภาพสลักอวโลกิเตศวรในท่ายืนหลายองค์รูปแบบของการสลักมีความสมบูรณ์แล้วก็เริ่มใช้สัญลักษณ์พระโพธิสัตว์อย่างชัดเจนค่ะองค์พระประธานเป็นพระพุทธเจ้านั่งท่าหย่อนพระบาทแสดงธรรมค่ะต้นเขาของตันตะปรากฏขึ้นณถ้ำนี้ค่ะศิลปะสะท้อนพลังตันตะซึ่งผสมผสานระหว่างพุทธฮินดูหรือเรียกว่าพุทธค่อยๆโน้มเข้าสู่ศาสนาฮินดูและวัชรยานถ้ำที่7ค่อนข้างมีขนาดเล็กนะคะด้านหน้าของถ้ำ8นะคะเป็นภาพท้าวกุเวนกับนางหาริตีอุ้มทารกอยู่ค่ะท้าวกุเวนนี่ถือเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งนะคะที่8เป็นวิหารสร้างยังไม่สมบูรณ์เสร็จนักก็เริ่มแล้วก็หยุดค่ะถ้ำหมายเลข8นี่จะมีความแปลกจากถ้ำอื่นนะคะเพราะว่าเจาะเป็นทางเดินที่สามารถเดินเวียนรอบห้องพระประธานได้ค่ะโดยรอบๆห้องก็จะเป็นที่จำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์นะคะพระประธานเป็นพระพุทธรูปปรางแสดงธรรมหย่อนพระบาทค่ะส่วนด้านข้างเป็นพระโพธิสัตว์ค่อนข้างองค์ใหญ่นะคะใหญ่กว่าพระประธานค่ะ
ด้านขวาเป็นพระโพธิสัตว์วชรปาณีค่ะด้านซ้ายก็เป็นพระโพธิสัตว์ปัทมปาณีเป็นเทพมหามายุรีค่ะจะสังเกตว่ามีรูปนกยูงยืนอยู่ด้วยนะคะซึ่งจะเป็นถ้ำแรกที่เจอนะคะส่วนถ้ำที่9อยู่ด้านบนของถ้ำที่8ค่ะตรงกลางเป็นพระพุทธเจ้าท่าหย่อนพระบาทส่วนด้านข้างเป็นพระโพธิสัตว์วชรปาณีและปัทมปาณีค่ะด้านข้างเป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์นะคะมีอยู่ห้องเดียวค่ะโดยถ้ำที่8และ9เชื่อว่ามีการแต่งขึ้นในยุคหลังนะคะอาจจะช่วงราชวงศ์รัชตะกูฏถ้ำที่10นะคะถ้ำวิศวกรรมวิหารนะคะถ้ำนี้เป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่นะคะเป็นไจตยะเป็นโบสถ์พุทธที่สมบูรณ์แบบมีถึง2ชั้นค่ะมีระเบียงด้วยแล้วก็มีสถูปขนาดมีความกว้าง15เมตรยาว34เมตรสูง15เมตรมีภาพสลักพระพุทธเจ้าประทับเหนือบัลลังก์สิงห์นะคะด้านหลังสถูปรายล้อมด้วยเทพค่ะเป็นถ้ำพุทธที่งดงามแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดในถ้ำพุทธที่เรียกว่าถ้ำของช่างฝีมือวิศวกรรมะแต่หากมีถ้ำใดที่เปล่งประกายทั้งสถาปัตยกรรมและศรัทธาถ้ำหมายเลข10คืออัญมณีแห่งเอโรล่าโบสถ์พุทธหรือไจตยะอันวิจิตรถูกสกัดเป็นโถนสูงเกือบ15เมตรตรงกลางตั้งสถูปสูงสง่ารายล้อมด้วยระเบียงเสาและลวดลายมีระเบียงชั้นที่2ใช้เวียนรอบเปรียบดั่งจักรวาลพุทธผู้ปฏิบัติคือจุดศูนย์กลางแห่งพุทธภาวะข้างในมันจะเป็นด้านบนของโถงที่เมื่อกี้เราเข้ามามีการพัฒนาโครงสร้างจากถ้ำวิหารเดี่ยวสู่โครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้นค่ะจะเห็นพัฒนาการของถ้ำพุทธในยุคของมหายานนี้มีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะถ้ำที่11ถ้ำโดนีเป็นวิหาร2ชั้นนะคะมีห้องพักมากมายใช้เป็นอารามพระภิกษุค่ะคำว่าโดนีหมายถึง2ชั้นนะคะแต่ว่าจะเห็นว่ามันเป็น3ชั้นนะคะเพราะว่าตอนที่ขุดพบใหม่ๆเนี่ยชั้นล่างสุดเนี่ยจะถูกถมทับด้วยดินค่ะแล้วต่อมาก็ได้ขุดค้นลึกลงไปถึงจะรู้ว่ามันเป็น3ชั้นนะคะพระพุทธรูปที่ประทับนั่งและภาพเทพโพธิสัตว์เป็นการพัฒนาแบบสถาปัตยกรรมแบบแนวดิ่งค่ะ อ
จะมีอยู่4 ห้องนะคะห้องนี้เป็นห้องแม่ล่างก็จะคล้ายๆกันด้านข้างคล้ายๆกันตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 3แล้วนะคะ จะเห็นว่าไม่ค่อย ชั้นนี้จะยังวาดไม่เสร็จอยู่เยอะค่ะ เป็นห้องแรกนะคะ ภายในมีรูปพระอวโรติกิเตศวรหลายๆภาพถ้ำที่ 12 ถ้ำตรีทาน เป็นวิหาร3 ชั้นค่ะ เป็นถ้ำพุทธที่ซับซ้อนที่สุดในกลุ่มนะคะ มีเสาเรียงหลายแนว แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางสถาปัตยกรรมและก็แนวคิดวัดหลายระดับ ซึ่งพบในยุคหลังของมหายานค่ะ โดยสรุปแล้วถ้ำเอลโลล่านี้แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการอย่างต่อเนื่องของศิลปะพุทธมหายานนะคะ ทั้งในเชิงสถาปัตยกรรมและความเชื่อและก็สัญลักษณ์ของศาสนา แล้วก็จะเห็นว่าถ้ำพุทธในเอลโลล่าจะไม่มีการใช้จิตรกรรมแบบถ้ำพุทธอาชันตานะคะ หากพิจารณาและถ้ำลำดับท้ายๆอย่าง11และ12เราจะเห็นร่องรอยของการหยุดลงของการสลักหิน บางห้องยังไม่มีลวดลายบางเสายังไม่ได้เก็บรายละเอียด การสิ้นสุดลงของถ้ำพุทธในเอลโลล่านะคะก็ได้หยุดก่อสร้างราวคริสตศตวรรษที่8นะคะหรือพุทธศตวรรษที่13นะคะโดยเกิดจากสาเหตุหลักใหญ่ๆก็คือความเสื่อมถอยของพุทธศาสนาในอินเดียค่ะเนื่องจากคนได้หันมานับถือศาสนาฮินดูมากขึ้นนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือพุทธศาสนาแบบมหายานที่เน้นพระโพธิสัตว์เนี่ยได้ถูกกลืนไปกับความเชื่อของชาวฮินดูอย่างราบรื่นค่ะทำให้การก่อสร้างและบูรณะถ้ำพุทธขาดทุนทรัพย์และก็แรงงานนะคะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือปัจจัยทางวัฒนธรรมและก็สังคมค่ะโดยชาวพุทธในยุคนั้นก็เริ่มปลีกวิเวกนะคะเกิดการเปลี่ยนผ่านจากถ้ำไปสู่วัดในเมืองนะคะและเป็นพุทธศาสนาแบบตันตะค่ะที่ต้องการพื้นที่เฉพาะมากกว่าในอารามแบบเปิดโดยการสิ้นสุดของถ้ำพุทธในเอลโลล่าเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะแต่เป็นผลมาจากกระบวนการเปลี่ยนผ่านทางศาสนาและการเมืองและวัฒนธรรมที่ค่อยๆดำเนินมาค่ะเป็นการเสื่อมถอยของพุทธศาสนามหายานในอินเดียนะคะแล้วก็ความเบ่งบานของศาสนาฮินดูที่เข้ามาแทนค่ะโดยสอดคล้องกับอำนาจรัฐในยุคกลางนะคะพุทธศาสนาในอินเดียก็ไม่อาจต้านทานพลังของการเมืองศาสนาใหม่ได้ราวปลายศตวรรษที่9ราชวงศ์ที่เคยอุปถัมภ์เช่นจารุยะรัชดรกุก็เริ่มเปลี่ยนนโยบายหันไปอุปถัมภ์ศาสนาฮินดูเต็มตัวพุทธถูกมองว่าต่างและลี้ลับขาดแรงสนับสนุนขาดพระขาดผู้สืบทอด
ถูกกลืนละเลยและสุดท้ายก็เลือนหายไปเอโรราก็เงียบเช่นเดียวกับอาชันตาเมื่อหลายร้อยปีก่อนจากอาชันตาที่ถูกทอดทิ้งสู่เอโรราที่กลายเป็นอนุสรณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณถ้ำพุทธ12 แห่งคือร่องรอยของศรัทธาที่แม้ถูกลืมก็ไม่เคยดับเงียบเถิดใจเอ่ยฟังเสียงศิลารำพันแม้ไรถูกกล่าวลาศรัทธายังไม่ดับสูญในเงามืดของหินยังมีแสงแห่งอรุณพุทธธรรมมิอาจสูญในธรรมศิลานิจนิรันดร์เสียงแห่งการภาวนายังดังก้องในหินเย็นแม้ลมแห่งวันคืนจะพัดผ่านเนิ่นนานองค์พระนำสงบท่ามกลางเศร้าร้อยพันจิตผู้มองจะรู้ทันหากหัวใจนิ่งพอไม่ใช่เพียงอดีตที่ก้องสะท้อนในศิลาแต่คือความนิรันดร์แห่งการสวงหลุดพ้นทางเดินนั้นยังเปิดแม้ไม่มีบทสวดวนเพียงผู้ใดหยุดตนจะได้ยินเสียงแห่งธรรมเงียบเถิดใจเอ่ยฟังเสียงศิลาแม้การไกลตาศรัทธาไม่สูญในหินมีแสงแห่งธรรมอรุณพุทธธรรมไม่สูญธรรมศิลานิรันดร์นิรันดร์ไม่ใช่เพียงอดีตที่ต้องสะท้อนในศิลาแต่คือความนิรันดร์แห่งการสวรรค์หลุดพ้นทางเดินนั้นยังเปิดแม้ไม่มีบทสวดวนเพียงผู้ใดหยุดตนจะได้ยินเสียงแห่งธรรมเงียบเถิดใจเอ่ยฟังเสียงศิลาแม้การไกลตาศรัทธาไม่สูญในหินมีแสงแห่งธรรมอรุณพุทธธรรมไม่สูญธรรมศิลานิรันดร์นิรันดร์ถ้ำพุทธแห่งเอโรราไม่ได้บอกเล่าความยิ่งใหญ่ของอดีตของการแสวงหาความหลุดพ้นไม่ว่าการเวลาจะพัดผ่านไปกี่ปีเสียงภาวนายังคงก้องสะท้อนอยู่ในโพรงหินเหล่านี้รอผู้มาเยือนที่จะหยุดฟังด้วยหัวใจที่เงียบพอ